โดนครับโดนครับแกว่งก็กินครับเอาเรื่องสูบนะครับปากท่อน้ำลงครับฮึบชิบนี่ครับจะเป็นป๊อปเปอร์นะครับตัวเล็กๆครับสวยงามปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับธรรมชาติสวยงามเสมอนะครับโอ้ย